นะคะพวกหนูจะมาทำโครงงานค่ะโครงงานวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับระบบนิเวศนะคะและสถานที่ที่เราเลือกในวันนี้ก็คือน้ำตกเอราวัณค่ะซึ่งวันนี้คนเยอะมากเลยค่ะปิดเพื่อนครับที่เลือกสถานที่นี้เพราะว่าเป็นแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดครับค่ะและในหัวข้อที่2นะคะเราก็จะมาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในสถานที่นี้มีอะไรบ้างค่ะค่ะแล้วก็จะเดินและที่เห็นได้ชัดที่สุดสิ่งมีชีวิตในที่นี้ก็คือปลาค่ะคนแล้วก็ต้นไม้ค่ะแล้วก็เป็นเจอที่ป่าแล้วสิ่งไม่มีชีวิตนะคะให้เพื่อนอธิบายค่ะเก็บหล่อจับกองมาทีแจ๊ทีเลยก็จะเป็นพวกก้อนหินครับแล้วก็กางเกงครับก้อนหินโต๊ะเด็กกางเกงดินเนี่ยดินมีชีวิตเหรอมันไม่มีชีวิตแล้ววันนี้คนเยอะมากเลยค่ะหินดินครับแล้วก็ปูนเนี่ยที่เขาทำทางร่างคาครับอะไรพูดให้ใครฟังคือไม่ได้พูดใครไอ้เนี่ยตัวนั้นนะกินเนี่ยเนี่ยตัวนี้ใกล้ๆตีหัวเลยมันก็โดดลงไปจับดูจับเดี๋ยวกุดจ้วงทั้งตัวเลยมึงไปเล่นตรงนู้นชื่อป่านี่คือสิ่งมีชีวิตค่ะปลาอะไรและที่เรามาสำรวจนะคะก็จะมีสิ่งมีชีวิตคือมีต้นไม้ซึ่งต้นไม้เนี่ยก็จะมีนกมีสัตว์ต่างๆมีลิงที่มาใช้เหมือนแบบว่ามีมดด้วยนะใช้ประโยชน์ร่วมกันก็คือจะมีนกก็คือจะมากินผลไม้มีแมงมุมซึ่งมานี่ค่ะมาทำใยอยู่ตรงต้นไม้ก็จะมีสัตว์ต่างๆมาหากินในบริเวณนี้ก็คือเป็นการอยู่อาศัยร่วมกันของสัตว์แล้วก็มีสิ่งไม่มีชีวิตก็จะมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆอย่างเช่นอีกอย่างครับสถานที่นี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นธรรมชาติเรียกง่ายๆก็คือเป็นป่าค่ะเป็นป่าที่อยู่อาศัยของอ้ำครับนี่คุณพูดแล้วดิอะไรอาศัยอยู่ยังไงและส่วนด้านในนะคะก็จะมีสัตว์หลากหลายชนิดเลยค่ะแต่เราไม่เห็นนะคะเพราะว่ามีผู้คนพลุกพล่านเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะคนพ่ายครับให้ชิติพงศ์พูดค่ะชิติพงศ์อธิบายค่ะชิติพงศ์อธิบายค่ะมันจะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ยครับที่อ้ำชอบรักใครอยู่ทีครับแล้วมึงจะตีกูทำไมเนี่ยตีวิสวยเลยและในป่านะคะก็จะมีสัตว์มากมายหลายชนิดที่มาใช้ประโยชน์และอยู่อาศัยนะคะซึ่งก็จะเป็นชีวนิเวศระบบท้องถิ่นที่พึ่งพาอาศัยกันโดยมีผู้ผลิตมีผู้บริโภคแล้วก็มีผู้ย่อยสลายต่อกันไปเป็นทอดๆนะคะเช่นในป่านี้ก็จะมีผู้ผลิตก็คือมีต้นหญ้าค่ะมีต้นไม้มีต้นหญ้าแล้วก็ผู้บริโภคลำดับที่1ก็จะเป็นเช่นหนอนต่อไปก็จะเป็นนกมีนกแล้วก็มีผู้ย่อยสลายมีผู้บริโภคต่อกันไปอีกเป็นทอดๆค่ะสถานที่นี้นะคะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่มีความอุดมสมบูรณ์มากและเป็นชีวนิเวศระดับท้องถิ่นด้วยค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางกลับกันแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับบ๊ายบายค่ะวันนี้ทำงานส่งครูอยู่เนี่ยกูมาเองนะกูโดดตู้มเลยที่3นะครับเป็นอุปสรรคระยะทางนี้ไกลมากต้องออกเดินทางแต่เช้าหิวข้าวด้วยทางเดินก็เดินขึ้นลำบากจริงๆให้มาทำไมอาจารย์ผมไม่เข้าใจเพื่อระบายความ